กี่ยวหัวได้ไปเอามาใส่ปลายไม้ชูขึ้นสูงแล้วก็ร้องเยาะเย้ยเหยียดหยันด่าว่าเป็นข้อหยาบช้าอยู่หน้าค่ายสุมาอี้ก็มิได้ว่าประการใดคุณนารฐานบดีนั้นก็โกรธเลยต่างคนต่างก็แต่งตัวใส่เกราะอาวุธครบครันจะออกไปรบกับอุยเอียนสุมาอี้ก็ห้ามว่าอย่าออกไปเลยอันโบราณน่ะกล่าวไว้ว่าเหตุการณ์นิดหนึ่งจะพาให้เสียการใหญ่สุมาอี้ว่าอย่างนี้ทหารทั้งหลายเหล่านั้นก็จำต้องฟังคำสุมาอี้เพราะสุมาอี้ก็เป็นแม่ทัพใหญ่ด้วยข้างอุยเอียนนั่นก็ร้องเยาะเย้ยอยู่จนเย็นไม่เห็นผู้ใดออกมารบพุ่งด้วยก็พาทหารทั้งปวงกลับไปค่ายคงเบ้งนั้นได้ให้ม้าใต้คุมทหารไปตัดไม้สร้างค่ายที่ปากทางเฮาโลกกแล้วให้ขุดหลุมเอาไม้ผุฟางแห้งมาใส่ไว้ในหลุมหกหลงจะใช้เพลิงอีกแล้วเอาดินประสิวสุพรรณฐานโปรยปลายไว้เป็นเชื้อชนวนร่ามสายชนวนปักแคเขาไว้พร้อมแล้วก็เอาดินเอาหญ้ามาเกลี่ยเสียที่ในเฮาโลกกนั้นก็ให้ทำกระท่อมทับน้อยๆเข้าไว้สร้างตึกดินเข้าไว้เรียกว่าทำกระท่อมดินเล็กๆๆๆเข้าไว้เนี่ยให้เอาดินประสิวสุวรรณฐานมาใส่ไว้ในตึกดินในกระท่อมทับเรานั้นเลาะล่ามสายชนวนไว้พร้อมละนี่หกหลงจะทำการใดเนี่ยเฮาโลกกนั้นเป็นหุบเขาเอาละเตรียมทำระเบิดเป็นอย่างที่ยิ่งเข้าไว้เนี่ยเตรียมไว้ครั้นเวลาค่ำให้จุดโคม7 ดวงแขวนไว้เป็นสำคัญคงเบ้งสั่งม้าใต้ให้ไปกระทำเช่นนี้ม้าใต้ก็รับคำสั่งแล้วก็ไปกระทำการตามที่คงเบ้งสั่งนั่นแหละทั้งที่ก็ยังไม่รู้ว่าอุบายการของท่านจะเป็นประการใดอย่างไรก็ตามเถอะก็กระทำตามคำสั่งละและคงเบ้งก็สั่งต่อไปอีกสั่งให้อุยเอียนคุมทหาร5,000ไปร้องท้าทายสุมาอี้ว่าแม้สุมาอี้ออกมารบแล้วก็ท่านจงต่อสู้ป้องกันนวงเหนียวไว้จนกว่าจะพบค่ำแล้วก็ล่อให้ไล่เข้ามาตรงโคมไฟนั่นเป็นสำคัญเราจะจับตัวอุยเอียนให้ได้คงเบ้งวางแผนจะจับสุมาอี้ให้ได้นะครับแผนการคงเบ้งนี้เรียกว่าใช้หุบเขาเฮาโลกกดารดาษไปด้วยดินประสิวสุวรรณฐานซึ่งเราถ้าจะเปลี่ยนให้เข้าใจกันง่ายๆคือมันระเบิดว่ากันอย่างนี้เถอะนะครับเตรียมไว้แล้วแต่มันไม่ใช่ระเบิดที่ใช้กดแล้วมันตุ้มต้องล่ามสายชนวนฝักแคแบบโบราณนะเอาสั่งอุยเอียนให้ไปรบล่อสั่งต่อไปอีกนะสั่งโกเสียงนี่ดูแผนการที่คงเบ้งจะต้องเรียกว่าตัดชื่อออกจากบัญชีคนเนี่ยคือเอาสุมาอี้ให้ตายสั่งโกเสียงให้จัดคุมทหารโคยนไปกองละ40-50มาแผนสุมาอี้ออกมาตีให้ทิ้งโคยนเสียนี่ล่อแล้วก็สั่งทหารให้ยกเป็นกองไปซุ่มอยู่ว่าเห็นทหารข้าศึกยกมาตีเนี่ยก็ให้ทหารเนี่ยทำถอยรบแล้วถอยแล้วหนีต่อเมื่อสุมาอี้ออกมาเองให้ชวนกันเข้ารบพุ่งให้เป็นสามารถนายทหารนั้นก็คุมกันไปกระทำตามคำคงเบ้งสั่งละแล้วคงเบ้งก็คุมทหารกองหนึ่งไปตั้งอยู่บนเนินเขาอันเป็นทางต้นลมนี่คงเบ้งวางแผนนี้จะฆ่าสุมาอี้ให้ได้ทีนี้ฝ่ายแฮวโฮแฮวหุย
สองบุตรชายแห่หัวตุ้นสิงตาเดียวเห็นดังนั้นก็เข้าไปบอกสุมาอี้ละว่าคงเบ้งเนี่ยไปตั้งค่ายอยู่บนเนินเขาปากทางเฮาโลกกกแล้วก็ตั้งทัพกระท่อมน้อยตึกดินน้อยๆเรียงรายไว้เป็นอันมากข้าพเจ้าเห็นว่าการศึกครั้งนี้จะยืดยาวขอให้ท่านคิดอ่านตัดเส้ทันทีนานไปถ้าปล่อยไว้นานไปจะกำจัดได้ขัดสนนักแห่หัวโหแห่หัวหุยเข้ามาบอกกับสุมาอี้อย่างนี้คือเห็นเขาทำกระท่อมต่างๆนานาเข้าไว้ที่เฮาโลกโกกนั่นแหละก็คิดว่าคงจะเป็นการใดการหนึ่งแต่ไม่รู้ละเอียดสุมาอี้ก็ตอบว่าซึ่งข้าศึกทำการทั้งปวงนั้นเห็นจะเป็นกลอุบายของขงเบ้งสุมาอี้บอกอย่างนี้แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าสุมาอี้เนี่ยก็เข็ดขยาดพอสติปัญญาหกหลงเหมือนกันจนถึงพูดออกมาเลยว่าครั้นจะยกออกรบพุ่งก็เกรงจะเสียทีแห่หัวโหแห่หัวหุยก็จริงว่าถึงคงเบ้งจะคิดกลศึกประการใดอย่างไรข้าพเจ้าสองพี่น้องนี่จะขออาสาออกไปตีเอาชัยชนะสนองพระคุณเจ้าเราให้ได้สุมาอี้ก็จริงว่าท่านทั้งสองจะอาสาการนั้นน่ะเราก็มีความยินดีด้วยแต่ท่านจงคุมฐานคนละพันออกไปตีเป็นสองกองเลยแห่หัวโหแห่หัวหุยก็คุมฐานออกจากค่ายไปพอดีมาใช้มาบอกทีเดียวว่าบัดนี้ข้าศึกเข็นเกวียนเสบียงมาเป็นอันมากนี่คงเบ้งวางแผนล่อแล้วแต่จะได้ปลาตัวใหญ่หรือไม่ยังไม่รู้ละเจ้าปลาตัวน้อยสองตัวนี่คือแห่หัวโหแห่หัวหุยแจ้งดังนั้นก็บรรจบกำลังเข้าเป็นกองเดียวสองกองเป็นกองเดียวละจะไปตีชิงเสบียงไปโจมตีชิงได้โคยนและเสบียงมาให้สุมาอี้เป็นอันมากก็ตามคำสั่งของเบ้งให้โกเสียงไงคุมโคยนไปเป็นกองละ40-50เห็นสุมาอี้ออกตีให้ทิ้งโคยนเสียเนี่ยเอาละแห่หัวโหแห่หุยไปตีโกเสียงก็ทิ้งเสียทำเป็นสู้รบพอสมควรแล้วก็หนีทิ้งโคทิ้งเสบียงสองพี่น้องแส่แห่หัวก็นำเอาโคยนและเสบียงเนี่ยมามอบให้สุมาอี้เป็นอันมากอ่ะก็ดีใจในชัยชนะละหารู้ไหมว่าเนี่ยคือเหยื่อล่อละครั้นรุ่งเช้าแห่หัวโหแห่หัวหุยก็คุมฐานออกไปรบอีกไปจับทหารเร็วได้ประมาณ100 คนคือเจ้าพวกที่คงเบ้งส่งมาให้แพ้ก็เอาตัวเฉลยทั้งร้อยไปแก่สุมาอี้ก็ถามทหารเลวเหล่านี้ของคงเบ้งเนี่ยว่าคงเบ้งนายของพวกเจ้าเนี่ยคิดการศึกนั่นประการใดทหารเหล่านั้นก็ตอบว่าคงเบ้งมิได้เห็นท่านแม่ทัพออกไปรบพุ่งด้วยก็มีใจกำเริบคิดจะทำศึกให้ยืดยาวได้ให้ข้าพเจ้าทั้งปวงเนี่ยไปเที่ยวทำไร่ปลูกผักฟักถั่วข้าพเจ้าทั้งนี้ประมาทไปทหารท่านจึงจับตัวมาได้เจ้าเฉลยทั้งร้อยนี่ก็ตอบอย่างนี้คือเขาก็คัดเลือกส่งคนไปให้โดนจับสุมาอี้ได้ฟังนี่ก็หัวเราะแล้วก็ปล่อยฐานเหล่านั้นเสียแห่หัวโหก็ว่าแกสุมาอี้ว่าเมื่อจับข้าศึกได้แล้วเหตุใดท่านมาให้ปล่อยเสียอย่างนี้หรอกสุมาอี้ก็ตอบว่าแห่หัวโหท่านยังหนุ่มแก่ความนักจึงไม่ล่วงรู้ในความคิดเราซึ่งเราให้ปล่อยทหารคงเบ้งเสียนั้นหวังจะให้เลื่องลือไปว่าใจเรานี้มิได้พยาบาทแก่ทหารเลวถึงมาถวัดทำศึกก็คิดเอาแต่นายทัพนายกองซึ่งเป็นตัวการซึ่งเรากระทำทางนี้เป็นอุบายเหมือนครั้งลิบองรบกวนอูนะเมืองเกงจิ๋ว
ลิบองจับทหารกวนอูได้ก็ปล่อยเสียจนกระทั่งลิบองชนะได้เมืองเกงจิ๋วนี่ซูมาอี้ยกเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่ห่างไม่ไกลกันเท่าใดนักหรอกก็ยังเรียกว่าพอร่วมยุคร่วมสมัยทุกคนพอรู้พอทราบแฮโวโฮได้ฟังซูมาอี้พูดจาชี้ตอบดังเนี้ยก็เห็นชอบด้วยซูมาอี้ก็สั่งฐานทุกหมวดทุกกองว่าถ้าผู้ใดจับทหารคงเบ้งได้ก็ให้ปล่อยไปแล้วก็สั่งให้ตรวจตราทหารทั้งปวงตระเตรียมการไว้ให้พร้อมฝ่ายคงเบ้งจะจับซูมาอี้ให้ได้ให้โกเสียงคุมโคยนขนเสบียงไปนักค่ายปากทางเฮาโลกกอยู่ทุกวันไม่ได้ขาดนี่กระทำให้เห็นว่าที่นั่นน่ะจะเป็นที่สะสมเสบียงอันสำคัญละกระทำอย่างนั้นแฮหัวโฮแฮหัวหุยก็คุมฐานมาตีปล้นโคยนและเสบียงเหล่านี้ทุกวันคงเบ้งต้องเสียเหยื่อร่อปลาตัวใหญ่นี่ต้องเสียเหยื่อมากอยู่ครั้นอยู่มาวันหนึ่งแฮหัวโฮแฮหัวหุยคุมฐานไปโจมตีเสบียงอีกแล้วก็จับฐานคงเบ้งได้ประมาณ50 คนก็เอาตัวไปให้ซูมาอี้ยังค่ายซูมาอี้ก็ถามว่าคงเบ้งอยู่แห่งใดทหารมันก็ตอบว่าคงเบ้งมาตั้งค่ายอยู่ณเนินเขาเสียมกกให้ฐานขนเสบียงไปไว้ในค่ายใหม่ซึ่งตั้งอยู่ปากทางเฮาโลกกกนี่คงเบ้งได้ฟังนั้นก็ให้ปล่อยทหารทั้ง50นี่เสียปล่อยไปอีกแล้วก็สั่งนายฐานบวงของตนว่าเวลาพรุ่งนี้ท่านยกไปตีเอาค่ายมั่นของคงเบ้งณเขากีสานตัวเราจะยกหนุนไปซูมาอี้ว่าอย่างนี้ซูมาสูบุตรคนโตก็จึงว่าท่านผู้เป็นบิดาค่ายใหญ่คงเบ้งอยู่ข้างหลังซึ่งคงเบ้งไปตั้งค่ายอยู่บนเนินเขาเสียมกกน่ะเยื้องเข้ามาเป็นค่ายหน้าเหตุใดบิดามิสั่งให้ไปตีค่ายหน้าก่อนจะด่วนให้ไปตีเอาค่ายหลังนั้นเกลือว่าคงเบ้งยกไปช่วยกันทหารของเราน่ะยกล่วงเข้าไปฉะนั้นน่ะจะมิเสียทีเสียหรือซูมาอี้ก็จริงว่าซูมาสีลูกค่ายในเขากีสานนั่นน่ะเป็นค่ายมั่นค่ายใหญ่ค่ายสำคัญของคงเบ้งแม้เรายกไปตีก็เห็นว่าคงเบ้งและฐานปวงน่ะจะต้องยกไปช่วยค่ายใหญ่เป็นมั่นคงก็เราต้องการฉะนั้นน่ะสิแล้วเราก็จะแยกทหารไปโจมตีค่ายที่ปากทางเฮาโลกกกและค่ายที่เนินเขาเสียมกกนั้นให้ได้ด้วยที่นั่นสำคัญนักคงเบ้งไปสะสมเสบียงไว้ที่นั่นนักหนาแล้วเราใช้เผาข้าวปลาเสบียงอาหารเส้นสิ้นเมื่อคงเบ้งเสียเสบียงสิ้นแล้วเราก็จะทำศึกมีชัยชนะโดยง่ายนี่ซูมาอี้ชี้แจงให้ซูมาสูผู้เป็นบุตรเข้าใจชะนี้ซูมาสูได้ฟังก็เห็นด้วยกับความคิดของบิดาครั้นเวลารุ่งเช้าซูมาอี้ก็ให้เตียวฮองงักหลินคุมฐาน5,000เป็นกองหลังและนายฐานปวงคุมฐานยกไปเป็นกองไปข้างหน้าซูมาอี้นั้นก็คุมทหารเป็นกองหนุนตามไป พ
ขงเบ้งอยู่บนค่ายเนินเขาเสียมกกแลลงไปเห็นสุมาอี้ยกมาเป็นหลายกองนี่เรามาดูกันว่าใครจะเหนือกว่ากันนะครับหรือจะพูดทิ้งไว้ก่อนเลยสักนิดหนึ่งใครจะเหนือกว่ากรรมไม่ใช่เหนือกว่ากันแล้วใครจะเหนือกว่ากรรมนะครับใครจะเหนือกรรมเอาผมเบ้งเห็นสุมาอี้ทำอย่างนั้นยกกองไปอย่างนั้นอย่างนั้นก็สั่งฐานทั้งปวงทีเดียวว่าถ้าเห็นกองทัพสุมาอี้ยกไปตีค่ายใหญ่ของเราที่เขากิสานท่านทั้งปวงจงทำเป็นไปช่วยป้องกันค่ายใหญ่แต่แล้วให้ตลบหลังไปตีค่ายสุมาอี้ให้ได้นี่หกหลงสร้างดังนี้คือทำตามที่คืออ่านสุมาอี้ออกเลยอ่ะผมไม่สั่งนี้นะให้ไปช่วยทำเป็นว่าจะไปช่วยป้องกันค่ายใหญ่ละแต่แล้วให้ตลบหลังไปตีค่ายสุมาอี้และค่ายปากทางเฮาโลกกกับค่ายบนเนินเขาเนี่ยสองค่ายเนี่ยไว้เป็นพนักงานของเราจะคิดอ่านทำการให้สำเร็จนายฐานพวงก็จัดการเตรียมการไว้ทีเดียวฝ่ายสุมาอี้เห็นกองทัพหน้าพ้นค่ายเฮาโลกกไปแล้วเลยไปแล้วนะพอเวลาเย็นก็เห็นทหารของเบ้งซึ่งตั้งค่ายเป็นกองน่ะพากันเคลื่อนทำทีจะไปสมทบช่วยค่ายมั่นที่เขากิสานสุมาอี้กับบุตรทั้งสองก็พาฐานเข้าไปจะตีค่ายทางเฮาโลกกวีเอียนเห็นดังนั้นก็ขับม้ารำทวนออกมาทีเดียวร้องว่าสุมาอี้จะหนีไปไหนยังจะพ้นมือกูหรือนี่อุยเอียนประกาศก้องเลยสุมาอี้เด็กคนนั้นก็โกรธและสุมาอี้นี่ต่างกว่าขงเบ้งถ้าจะพูดแล้วขงเบ้งไม่เคยใช้อาวุธประทะฝีมือกับผู้ใดเลยแต่ขนาดอุยเอียนเป็นคนอย่างไรนี่ยอดฐานเก่าแค่ไหนฝีมือแค่ไหนต้องเรียกว่าเป็นฐานเสือหลายแผ่นดินนะครับฐานเสือหลายแผ่นดินอยู่ตั้งแต่ขงเบ้งยังไม่ได้เก่งจิ๋วจนได้เก่งจิ๋วตั้งแต่เล่าปียังไม่ได้เก่งจิ๋วจนได้เก่งจิ๋วจากเก่งจิ๋วจนไปสถาปนาอาณาจักรเสฉวนได้สำเร็จเนี่ยนี่อุยเอียนนี่รุ่นกวนอูเตียวหุยจูโล่งนั่นแหละสุมาอี้ย่อมรู้จักฝีมือของอุยเอียนดีแต่สุมาอี้น่ะไม่ได้ย่อท้อสุมาอี้ก็ขับมาเข้ารบกับอุยเอียนรบได้3 เพลงแต่อุยเอียนเนี่ยมารบตามที่ขงเบ้งกำหนดให้รบดังนั้นจึงไม่ได้มีการประทับฝีมือกันจนทั้งรู้ว่าใครเหนือใครไม่เหนืออุยเอียนรบได้3 เพลงก็ชากมาหนีล่อไปตามทางซึ่งมีโคมสำคัญโคมไฟจุดไว้เป็นสำคัญนะสุมาอี้กับบุตรสุมาอี้สุมาสูก็ขับม้าตามเข้าไปถึงปากทางเฮาโลกกคือต้องการจะไปชิงเสบียงนี่ต่างหากค่ายเขากีสานน่ะแกล้งทำไปอย่างนั้นเองแต่พอเข้าไปถึงปากทางเฮาโลกกนี่ไม่ได้เห็นผู้ใดเลยค่อยทหารเข้าไปดูในหุบเขานั่นแหละทหารก็เข้าไปดูและกลับมารายงานว่าหุบเขาเฮาโลกกนั้นน่ะข้างในน่ะมีแต่ทับดินน้อยๆคือเป็นตึกดินกระท่อมดินน้อยๆตั้งอยู่ตามเนินเขาข้าพเจ้าไม่ได้เห็นฐานของเบ้งอยู่เลยแต่สักคนเดียวนี่รายงานอย่างนี้สุมาอี้ก็พาบุตรและฐานพวงเข้าไปทางปากทางนี่แหละก็เข้าไปดูละก็เห็นกระท่อมทับน้อยๆมีหญ้าฟางอยู่เป็นอันมากคงเบ้งก็จึงว่าณที่นี้สุมาอี้เห็นทีนี้ก็จึงว่าณที่นี้คงเบ้งคิดจะย้ายเอาเสบียงมาซ่อนไว้อันหุบเขานี้ก็จำเพาะมีทางเข้าออกตามซอกแต่2 ทางเท่านี้แม้คงเบ้ง
แต่งฐานมาซุ่มสกัดปากทางทั้งสองเข้าไว้เนี่ยเราก็จะได้ความขัดสนสุมาอี้กล่าวอย่างนี้เลยเฮาโลกกกนี่คงเบ่งกำหนดไว้ว่าจะเป็นสุสานพระราชทานเพลิงสุมาอี้เลยละสุมาอี้เนี่ยพอเขาเห็นแล้วก็เห็นเหมือนกันแหละว่ามันมีเป็นทางเข้าสองทางเท่านั้นทางเข้าทางออกทางนึงเนี่ยและเป็นทางแคบๆมีบอกว่าถ้าคงเบ่งมาสกัดกั้นเนี่ยเราก็จะได้ความขัดสนพอพูดขาดคำตัวนั้นเองเสียงประทัดสนั่นเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงทหารโห่ร้องอื้อทิ้งคบเพลิงลงมาจากบนเนินเขาเป็นอันมากทีเดียวนี่ไงคงเบ่งจะถวายเพลิงสุมาอี้ละเพลิงที่ทิ้งจากยอดเขาลงมานั้นก็มาติดชนวนสายชนวนที่ร่ามไว้มากมายเตรียมพร้อมไว้แล้วเนี่ยเฮาโลกกกจะเป็นเหมือนระเบิดลูกใหญ่ชนวนติดไฟดินประสิวสุพรรณถันเชื้อไฟไหม้ขึ้นมากมายทีเดียวก็ระเบิดสนั่นหวั่นไหวเพลิงลุกท่วมไปหมดด้วยเตรียมการไว้พร้อมแล้วกระท่อมพับเหล่านี้มีทั้งไม้ผุหญ้าฟางต่างๆนานาประการเนี่ยและโดยเฉพาะเรียกว่าเจ้าดินปืนที่เอาไปฝังเข้าไว้เนี่ยและการเช่นนี้ฮกหลงได้เคยกระทำมาแล้วฆ่าทหารต่างแดนแค่30,000มีเหลือหรอแต่บัดนี้สถานที่นี้เกิดการขึ้นคล้ายกันเพลิงลุกท่วมทหารทั้งปวงเนี่ยตายด้วยเพลิงที่เป็นอันมากสุมาอี้น่ะเห็นดังนั้นสิ้นสติเลยอ่ะคืออย่ากล่าวเพียงแค่ว่าเอาทหารมาสกัดปากทางไว้สองข้างเท่านั้นเลยนี่มันยิ่งกว่าทหารมาสกัดปากทางอีกตั้งเป็น100 เท่านะสุมาอี้เนี่ยสิ้นสติพลัดตกจากหลังม้าเลยขนาดขุนทหารยอดเยี่ยมแม่ทัพคนสำคัญเนี่ยพลัดตกจากหลังม้าลงมาเลยตกจากหลังม้าเองเลยโผเขากอดบุตรทั้งสองร่ำไห้เลยทีเดียวว่าครั้งนี้ชีวิตเราพ่อลูกจะตายในที่นี้เป็นมั่นคงสุมาอี้กล่าวดังนี้แล้วก็เพ่นขึ้นหลังม้าแล้วก็ตกจากหลังม้าอีกเป็นดังนี้ถึง3 ครั้ง 4 ครั้งเพลิงก็ลุกท่วมจะหนีก็หนีมิได้ก็ยิ่งร้องไห้เป็นอันมากคนเราเมื่อถึงคราวอับถึงคราวจนข้นแค้นขึ้นบางท่านบางคนบางท่านก็อาจจะเจอเหตุการณ์ประการใดอย่างไรก็ได้ผิดพลิกผันแปรเหตุการณ์นั้นชีวิตนั้นของตนไปเลยทีเดียวสุมาอี้นะครั้งนี้จะหนีก็มิได้ก็ยิ่งร้องไห้เป็นอันมากแม่ทัพใหญ่ผู้สามารถสติปัญญาได้รับการยกย่องว่าทันเท่ากับฮกหลงฝีมือถ้าจะว่าฝีมืออย่างน้อยที่สุดประทะเพลงอาวุธกับอุ้ยเอียงได้ถึง3 เพลงสุมาอี้ผู้นี้แม่ทัพใหญ่ชะกาจชะกันถึงจุดท้ายสุดของชีวิตเขาก็ร้องไห้เป็นอันมากก็พอดีให้เกิดลมพายุใหญ่พัดมาฟ้าผ่าลงมาเสียงดังแผ่นดินจะถล่มลงไปณบัดนั้นเองฝนตกลงมาเป็นหาใหญ่เพลิงที่ลุกโพลงด้วยอำนาจของดินประสิวสุพรรณถันหญ้าฟางและไม้แห้งไม้ผุทั้งปวงดับสิ้นนี่เกิดดังนี้ฝนตกลงมาดับเพลิงเหล่านั้นเสียสิ้นน้ำน้อยก็แพ้ไฟแต่นี่น้ำมันมากจนกระทั่งไฟแพ้
น้ำในหุบเขานั้นน่ะน้ำในหุบเขาเฮาโลกกเนี่ยท่วมท้นขึ้นมาสูงประมาณศอกหนึ่งซูมาอี้น่ะตกใจเป็นที่สุดร้องไห้อยู่ฉะนั้นเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นในที่สุดก็ร้องขึ้นว่าบุญของเรามีอยู่เป็นอันมากเทพยดาจึงบันดาลให้ฝนตกลงมาช่วยเราซูมาอี้กล่าวดังนี้เลยทีเดียวเพื่อเป็นการยืนยันถ้อยคำนี้นะครับจากสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนราชบัณฑิตยสภาชำระเล่ม2ตอน78หน้าที่727นะครับบรรทัดที่13ความระบุไว้ดังนี้ทุกตัวอักษรเลยบุญของเรายังมีอยู่เป็นอันมากเทพยดาจึงบันดาลให้ฝนตกมาช่วยเราซูมาอี้ยืนยันไว้อย่างนี้แล้วก็พาบุตรทั้งสองคนมาถึงปากทางก็ได้พบกับเปียวหองงักลิ้นซึ่งเป็นกองหลังคุมฐานตามมาทันฝ่ายม้าใต้ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ขงเบ้งเด่นหอบหมายการจบชีวิตซูมาอี้ในกองเพลิงไว้ในมือม้าใต้เนี่ยแต่ด้วยจำนวนทหารน้อยนะครับที่เป็นเพียงผู้จุดไฟทิ้งลงมาเท่านั้นเองเพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นมาได้นอกเหนือไปกว่านั้นได้เนี่ยแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างนี้เหนือฟ้าเหนือดินบันดาลขึ้นมาชะเนี้ยฝนตกมาอย่างนี้ซูมาอี้หนีออกไปได้อย่างนั้นไปพบกับกองทัพที่ยกมาช่วยอย่างนั้นมาใต้เห็นอย่างนั้นก็จึงคิดว่าครั้งนี้เราจะรบพุ่งอีกหรือบัดนี้ทหารของเราเนี่ยก็น้อยตัวนะมาใต้ก็พาทหารเลิกกลับไปเพราะตนเองก็มีหน้าที่อยู่เท่านั้นเองคือจุดคบเพลิงทุ่มทิ้งลงไปเท่านั้นแหละซูมาอี้ซูมาสูซูมาเจียวพ่อลูกทั้งสามก็รีบกลับไปยังค่ายพอกลับไปถึงค่ายสิเห็นทหารขงเบ้งอยู่ในค่ายเป็นอันมากขงเบ้งส่งทหารไปยึดค่ายซูมาอี้ไว้แล้วสามพ่อลูกและฐานวงก็พากันถอยไปราวทหารขงเบ้งก็ชวนออกติดตามรบพุ่งซูมาอี้ไประยะทางประมาณถึง100 เส้นขณะนั้นซูมาอี้ก็ไปพบกับโกฉุยและซุนเลเข้ามี2 ฐานเก่าเอาก็รวมกำลังกันรบพุ่งต้านทานทหารขงเบ้งไว้เป็นสามารถละทหารขงเบ้งก็ถอยกลับมารักษาค่ายซูมาอี้ไว้แต่ซูมาอี้ก็พาฐานทั้งปวงไปตั้งค่ายใหม่อยู่ห่างไกลจากค่ายเก่าไปประมาณ200 เส้นและข้างฝ่ายทหารกองหน้าของซูมาอี้ที่ไปตีค่ายนักเขากิสานค่ายมั่นค่ายสำคัญของขงเบ้งนั้นน่ะครั้นรู้ว่าซูมาอี้เสียค่ายแล้วก็พากันจะเลิกทัพกลับก็พอดีฐานขงเบ้งตีกระนาบเข้าไปทั้ง4 ด้านไล่ฆ่าฟันทหารซูมาอี้ส่วนนี้ล้มตายลงถึง10 ส่วนเหลืออยู่แต่ส่วนเดียวส่วนที่เหลือเนี่ยก็หนีตายไปหาซูมาอี้ณค่ายใหม่เรียกว่าเกือบสูญสิ้นหมดทั้งกองนี้เลยฝ่ายฮกหลงคงเบ้งมหาอุปราชแห่งเสฉวนผู้วางแผนการที่จะถวายเพลิงซูมาอี้ไว้อย่างดีรอบขอบโดยทุกประการแล้วนั้นโดยไม่ได้คิดเลยและก็มิอาจจะคิดด้วยว่าดินฟ้าจะบันดาลให้เหตุการณ์มันผันแปรเปลี่ยนไปได้อย่างนี้คือว่าคงเบ้งอยู่บนเนินเขาน่ะขณะที่เห็นอุยเอียน
เข้าไปรบกับซูมาอี้ล่อซูมาอี้โดยอูเอียนหนีเข้ามาทางเฮาโลกกและซูมาอี้ก็ติดตามอูเอียนเข้ามาทางหุบเขาเฮาโลกกเนี่ยคงเบ้งก็คิดทันทีเลยว่าครั้งนี้ซูมาอี้จะตายอยู่ในเพลิงเป็นมั่นคงแล้วคงเบ้งน่ะอ่านแผนการของตนสำเร็จเลยแต่แล้วฝนตกลงมาอย่างหนักเช่นนั้นจนกระทั่งซูมาอี้รอดออกไปจากหุบเขาได้แล้วนั้นน่ะคงเบ้งอยู่บนเนินเขาสูงนั่นน่ะก็เห็นเหตุการณ์ทั้งสิ้นทั้งปวงนั้นก็ได้แต่ทอดใจใหญ่แล้วก็กล่าวว่าธรรมดาคนทั้งปวงจะทำการสิ่งใดก็ย่อมสำเร็จด้วยความคิดแม้การไม่ตลอดก็เพราะผู้นั้นมีกรรมอยู่ถ้อยคำของฮกหลงจากฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยนะครับลองฟังกันอีกครั้งหนึ่งสิธรรมดาคนทั้งปวงจะทำการสิ่งใดก็ย่อมสำเร็จด้วยความคิดแม้การนั้นไม่ตลอดก็เพราะผู้นั้นมีกรรมอยู่คงเบ้งกล่าวดังนี้เลยทีเดียวละความหมายจะชัดเจนประการใดอย่างไรและคงเบ้งก็พาฐานทั้งปวงกลับลงมาณค่ายใหญ่เขากิสานฝ่ายซูมาอี้ก็เข้าค่ายเดิมตนไม่ได้ก็ไปตั้งค่ายใหม่อยู่เนี่ยแล้วก็ประกาศเลยท่านแม่ทัพใหญ่แห่งฮูโตโลกเอียงประกาศแก่ฐานใหญ่น้อยทั้งปวงทีเดียวว่าแม้เห็นทหารขงเบ้งยกมาก็อย่าให้ออกรบพุ่งจงรักษาค่ายไว้ให้มั่นคงถ้าผู้ใดมิฟังออกสู้รบเราจะให้ตัดศีรษะเสียเราจะให้ตัดศีรษะเสีย